จาก Channel Point View ค่ะปกติแล้วเวลาที่เราพูดถึงคดีฆาตกรรมนี่นะคะเราก็จะรู้ว่ามันก็ต้องรู้แหละว่าใครเป็นคนทำอะไรยังไงใช่ไหมหรือต่อให้ไม่รู้เป็นปริศนาเนี่ยส่วนใหญ่พวกนักสืบหรือว่าตำรวจเนี่ยเขาก็จะหาคำตอบกันได้ใน10ปี20ปีอย่างมากก็เป็นคดีฆาตกรรมที่ค้างเอาไว้100ปีถ้าเกินจากนั้นเราก็น่าจะไม่รู้แล้วว่าใครเป็นคนฆ่าอะไรยังไงนะคะแต่สำหรับคดีฆาตกรรมที่วิวกำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังต่อไปนี้บอกเลยว่าถ้าคนนั้นมีอยู่จริงต้องดันแว่นแล้วแบบนี่เป็นคดีที่มันมากเพราะนี่คือคดีฆาตกรรมอายุ1,000 ปีซึ่งมันเป็นปริศนามาตลอดว่าสรุปใครฆ่าอะไรยังไงและเรื่องราวมันเพิ่งจะมาเฉลยเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วเท่านั้นเองค่ะเพราะว่าคดีนี้คือคดีฆาตกรรมฟาโรห์อียิปต์นะคะว่าแต่เรื่องราวมันจะเป็นยังไงทำไมมันเป็นปริศนาแล้วเขาไปไขคดีนี้ได้ยังไงวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยนี่ทุกคนไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกับวิวไหมคะทุกคนรู้กันไหมว่าที่อียิปต์เนี่ยมี The Grand Egyptian Museum ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่สร้างให้กับอารยธรรม1อารยธรรมเดียวค่ะนั่นก็คืออารยธรรมอียิปต์นะคะตอนนี้หลังจากที่เขาสร้างมาอย่างยาวนานปัจจุบันนี้เขาประกาศแล้วว่าเขาจะเปิดอย่างเป็นทางการเต็มรูปแบบในปลายปี 2025 นี้ค่ะใครที่อยากไปดูไปเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยนะคะ Point View on Tour มีทัวร์อียิปต์พาทุกคนไปดูค่ะตอนนี้เต็มไป2 รอบแล้วนะคะแต่ว่าเนื่องจากทนกระแสเรียกร้องไม่ไหวค่ะต้นปี 2026 วิวเลยเปิดเพิ่มอีกกรุ๊ปนึงใครอยากไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นี้เป็นคนแรกๆของโลกแค่2 เดือนหลังเปิดเนี่ยนะคะรีบติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือจองมาได้ที่ www.pointviewontour.com ค่ะแล้วอย่าลืมไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระกับวิวนะคดีฆาตกรรมที่วิวจะเล่าให้ทุกคนฟังต่อไปนี้เนี่ยนะคะเป็นคดีฆาตกรรมของฟาโรห์อียิปต์จากช่วงอาณาจักรใหม่ค่ะฟาโรห์องค์นี้ชื่อว่าฟาโรห์รามเสสที่3ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะไม่ค่อยคุ้นกับชื่อฟาโรห์รามเสสที่3เท่าไหร่ค่ะเพราะถ้าพูดถึงรามเสสที่ดังๆก็จะเป็นรามเสสที่2ใช่ไหมคนที่เป็นคนสร้างอาบูซิมเบลคนที่มีรูปสลักอยู่ใน Grand Egyptian Museum คนที่วิวพูดถึงบ่อยๆมากๆว่านี่คือฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอียิปต์ไปที่ไหนในอียิปต์ก็เจอรามเสสที่2ดังนั้นฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยก็เป็นหนึ่งในฟาโรห์ที่สำคัญมากๆของอียิปต์เหมือนกันแล้วก็เป็นฟาโรห์นักรบเหมือนกับรามเสสที่2ด้วยถึงขนาดที่มีคนขนานนามเลยว่าฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยเป็นฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่องค์สุดท้ายของอียิปต์คือไม่ใช่ฟาโรห์สุดท้ายนะแต่ว่าหลังรามเสสที่3เนี่ยไม่มีฟาโรห์ไหนกลับมายิ่งใหญ่อีกแล้วมีแต่จะอ่อนแอลงจนแบบอารยธรรมอียิปต์ล่มสลายไปในที่สุดนะคะเหมือนกับที่วิวเคยเล่าไปก่อนหน้านี้คำถามคือแล้วที่บอกว่าฟาโรห์รามเสสที่3ยิ่งใหญ่เนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนเขาทำอะไรคือต้องบอกว่าก่อนสมัยฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยอียิปต์เริ่มจะตกต่ำลงละเพราะว่าหมดยุครุ่งเรืองไปแล้วนะคะมีทั้งการรุกรานจากภายนอกจากคนกลุ่มต่างๆโดยเฉพาะพวกชาวทะเลที่เขาเรียกว่า Sea People คือมาจากไหนไม่รู้แต่มาทางทะเลแล้วก็มารุกรานอียิปต์มีทั้งปัญหาด้านเศรษฐกิจแล้วฟาโรห์องค์ก่อนๆเนี่ยก็ไม่สามารถจัดการกับปัญหานี้ได้สักทีดังนั้นอารยธรรมอียิปต์ที่เคยยิ่งใหญ่เนี่ยก็อ่อนแอลงเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งมาถึงสมัยของฟาโรห์รามเสสที่3นี่แหละพอรามเสสที่3ขึ้นปกครองปุ๊บเขาก็ทำผลงานยิ่งใหญ่มากมายเลยผลงานที่เด่นที่สุดก็คือคนภายนอกมารุกรานใช่ไหมงั้นฉันปราบคนภายนอกฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยถือว่าเป็นฟาโรห์ที่สามารถรบกับพวกชาวลิเบียได้แล้วก็สามารถรบกับพวกชาว Sea People ได้นะคะเป็นผลงานเด่นเลยคือเอาชนะพวก Sea People ได้แล้วฟาโรห์รามเสสที่3ในด้านศิลปะก็ไปบูรณะพวกสถาปัตยกรรมศิลปะอะไรด้วยรวมถึงสร้างวิหารหนึ่งที่สวยมากๆและยังอยู่ถึงปัจจุบันนะคะก็คือวิหารมาดิเนตฮาบูค่ะซึ่งถ้าสมมติว่าใครไป Point View on Tour กับวิวเนี่ยวิวจะพาไปดูวันแรกๆเลยบอกเลยว่าสีสันอะไรก็คือยังแบบสวยสดมากๆไม่น่าเชื่อว่าสร้างมา1,000 ปีแล้วนะแล้วในวิหารเนี่ยก็จะเป็นวิหารที่บันทึกถึงความยิ่งใหญ่ของฟาโรห์รามเสสที่3เลยเพราะข้างในก็บันทึกเอาไว้ว่าฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยสามารถไปเอาชนะพวก Sea People ได้ยังไงต่อสู้กับลิเบียยังไงแล้วบอกเลยว่ามีเรื่องราวที่ออกอากาศนะที่นี้ไม่ได้ด้วยต้องไปดูที่นั่นจริงๆนะถึงจะเล่าได้เพราะว่าติดเรทนิดนึงนะคะเล่าไม่ได้นี่เป็นไงเหมือนช่องอื่นคอนเทนต์ Membership จ่ายเงินแล้วได้ฟังนะคะช่องนี้ต้อง Point View on Tour นะถึงจะได้ไปฟังณที่จริงๆเลยนะคะแปะขายของพอแล้วกลับมาที่รามเสสที่3ต่อนอกจากสร้างวิหารมาดิเนตมหาบูให้เราไปถ่ายรูปกันอย่างกับสตูดิโอแล้วเนี่ยนะในด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะคะฟาโรห์รามเสสที่3ก็ติดต่อค้าขายกับพวกอารยธรรมอื่นๆที่เขาเหมือนเขาเลิกค้าขายกับอียิปต์ไปแล้วอะในยุคสมัยนี้ก็มีหลักฐานว่ารามเสสที่3เนี่ยไปติดต่อเอามาได้มีสินค้าอะไรมาโผล่ในอียิปต์คือนึกดูขนาดไม่ได้ขายของกันมาเป็น100 ปีแล้วอะฟาโรห์รามเสสที่3ก็ไปเอากลับมาได้นะคะยิ่งใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมเรียกได้ว่าในช่วง30 ปีที่ฟาโรห์รามเสสที่3ปกครองอยู่เนี่ยอียิปต์อยู่ในช่วงเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยค่ะประเด็นก็คืออยู่ดีๆฟาโรห์รามเสสที่3ก็ตุยจากไปค่ะซึ่ง
สำหรับนักโบราณคดีเนี่ยนะคะในช่วงปี 1886 ตอนที่เขาไปเจอมัมมี่ของฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยเขาก็เจอว่าก็ฟาโรห์รามเสสที่3มัมมี่ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีไม่ได้มีอะไรขาดหายไปผ้าก็พันอยู่อย่างดีสมบูรณ์สุดๆดังนั้นเขาก็สันนิษฐานกันมาค่ะว่าก็ฟาโรห์รามเสสที่3ก็น่าจะป่วยตุยเป็นโรคอะไรสักอย่างแหละเหมือนกับคนสมัยโบราณเพราะว่ายุคนั้นการแพทย์ไม่ได้ทันสมัยมันต้องเป็นอะไรสักอย่างตุยอยู่แล้วแหละอย่างไรก็ตามนะคะในฐานะนักสืบจริงๆต้องเป็นนักโบราณคดีนะแต่ขอเป็นนักสืบแล้วกันถ้าสมมติว่ามาฟังเคสของฟาโรห์รามเสสที่3มันจะต้องนิดนึงค่ะเพราะว่าช่วงก่อนที่จะเจอมัมมี่ของฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยนะเขามีการค้นพบม้วนกระดาษปาปิรุสหนึ่งค่ะเป็นม้วนยาวเลยซึ่งตอนแรกเขาก็อ่านไม่ออกอะไรกันนะเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรปรากฏว่าในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนั่นเองค่ะมันมีอัปเดตสำคัญมากๆของวงการโบราณคดีอียิปต์นะคะทุกคนก่อนหน้านี้ในสมัยนโปเลียนโบนาปาร์ตเนี่ยเขาไปเจอหินก้อนหนึ่งในอียิปต์ชื่อว่าโรเซตตาสโตนซึ่งถ้าใครรู้เรื่องโบราณคดีอียิปต์จะรู้ว่าหินก้อนนี้สำคัญมากเพราะนี่คือหินที่ทำให้นักโบราณคดีสามารถอ่านอักษรฮีโรกริฟิกได้นะคะเนื่องจากมันเป็นหินที่เขียนไว้3ภาษาด้วยเนื้อหาเดียวกันและ1ใน3ภาษานั้นเป็นภาษากรีกโบราณซึ่งเรายังอ่านออกกันอยู่ดังนั้นเขาก็ถอดกลับไปว่าอักษรเดโมติกกับอักษรฮีโรกริฟิกซึ่งเป็นอักษรอียิปต์โบราณอีก2ชุดเนี่ยเขียนว่าอะไรยังไงแต่ไม่ใช่ว่าเขาเจอโรเซตตาสโตนปี1799ปุ๊บแล้วเขาจะสามารถอ่านได้เลยมันต้องใช้เวลาค่ะกว่าเขาจะมาอ่านออกเนี่ยก็ช่วงปี1822ซึ่งมันใกล้เคียงมากกับช่วงเวลาที่เขาไปเจอไอ้ม้วนกระดาษปาปิรุสนี่แหละดังนั้นมันก็เป็นช่วงเวลาที่คนพยายามจะไปไล่อ่านกระดาษปาปิรุสกันนะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าม้วนกระดาษเนี่ยเขาอ่านออกปีไหนอะไรยังไงแต่พออ่านออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เจอว่าไอ้เจ้าม้วนกระดาษเนี่ยมันชื่อว่า The Judicial Papyrus of Turin ประมาณว่าเป็นปาปิรุสตุลาการแห่งตูรินเพราะข้างในมันบันทึกคำให้การว่าด้วยเรื่องการลอบสังหารฟาโรห์รามเสสที่3ค่ะซึ่งจากคำให้การตอนนั้นเนี่ยนะเขาก็พยายามจะถอดเรื่องราวกันออกมาค่ะว่าเขาทำอะไรกันบ้างเขาก็บอกว่าเคสเนี้ยมันเป็นเคสใหญ่เลยแล้วเขาตั้งชื่อกันด้วยนะเขาตั้งชื่อว่า Harem Conspiracy หรือว่าคดีฆาตกรรมฮาเร็มนะคะเพราะฟาโรห์รามเสสที่3ผู้ยิ่งใหญ่ผู้เป็นนักรบมาตลอดชีวิตฆ่าคนออกไปรบกับศัตรูนู่นนี่นั่นคนที่พยายามลอบสังหารเขาไม่ใช่ศัตรูที่ไหนไกลไม่ใช่ชาวต่างชาติด้วยแต่เป็นเมียของเขาในฮาเร็มของเขาเองนั่นแหละค่ะแต่ด้วยความที่เขาไม่ได้อ่านออกทั้งหมดและมันก็ดูเหมือนงงว่าฟาโรห์รามเสสที่3มันนั่งอยู่ในการพิจารณาคดีด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สงสัยมาตั้งแต่ตอนเจอปาปิรุสแล้วว่าฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยเรายังไม่เจอมัมมี่นะเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะสรุปโดนพยายามลอบสังหารแต่ไม่สำเร็จหรือว่าโดนลอบสังหารกันแน่ดังนั้นพอมาเจอมัมมี่ของฟาโรห์รามเสสที่3แล้วเจอว่าร่างกายสมบูรณ์มากเขาก็เลยคิดกันไปว่าไม่มีอะไรหรอกก็เป็นฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่องค์หนึ่งที่มีคนเคยพยายามลอบสังหารนะแรงบันดาลใจของเหตุการณ์นี้มันมาจากการที่ฟาโรห์รามเสสที่3มีเมียหลายคนแล้วก็มีลูกเยอะมากเท่าที่เรารู้เนี่ยนะคะเมียหลักของฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยชื่อว่าติตี้แล้วก็มีเมียรองอีกคนนึงชื่อตีและจริงๆก็มีเมียอีกเต็มไปหมดมีลูกเต็มไปหมดทีนี้เมียหลักอย่างติตี้เนี่ยนะคะก็มีลูกชายค่ะแล้วก็ไม่ได้มีคนเดียวด้วยนะมีลูกชายคนที่1เป็นคนโตแต่คนโตเนี่ยดันตุยไปก่อนนะคะดังนั้นฟาโรห์รามเสสที่3ก็เลยตั้งให้ลูกชายน่าจะคนที่2ของติตี้เนี่ยขึ้นเป็นรัชทายาทค่ะซึ่งคนนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นฟาโรห์รามเสสที่4ต่อไปประเด็นก็คือตีก็มีลูกชายเหมือนกันและลูกชายน่าจะโตกว่าไอ้เจ้าคนที่จะได้ขึ้นมาเป็นฟาโรห์เนี่ยคือเป็นเจ้าชายลำดับ2ตีเนี่ยน่าจะมองว่าก็ในเมื่อเจ้าชายอันดับ1ตุยไปแล้วทำไมถึงไปแต่งให้อันดับ3ขึ้นเป็นรัชทายาทล่ะทำไมถึงไม่แต่งให้ลูกฉันที่เป็นอันดับ2ขึ้นเป็นรัชทายาทคือในสายตาของตีเนี่ยเขามองว่าเจ้าชายเพนทาวอร์ที่เป็นลูกตัวเองเนี่ยควรจะได้ขึ้นเป็นรัชทายาทมากกว่าแต่ในเมื่อรามเสสที่3แต่งตั้งรัชทายาทไปแล้วเขาก็มองว่าลูกของฉันเนี่ยไม่มีวันได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์องค์ถัดไปเป็นฟาโรห์องค์ถัดไปแน่ๆอยากกระนั้นเลยวิธีเดียวที่จะทำให้ลูกของฉันได้ขึ้นครองราชย์ก็คือต้องก่อกบฏต้องล้มพ่อทิ้งแล้วก็เอาลูกตัวเองเนี่ยขึ้นมานั่งบัลลังก์แทนนะคะดังนั้นตีเนี่ยก็เริ่มวางแผนค่ะว่าจะทำยังไงดีถึงจะสามารถลอบสังหารฟาโรห์รามเสสที่3ผู้ยิ่งใหญ่ได้นะคะเหตุการณ์พยายามลอบสังหารฟาโรห์นี่นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเทศกาลหนึ่งของอียิปต์ค่ะเป็นเทศกาลสำคัญของแถวเมืองลักซอร์นะก็คือเมืองทีฟสมัยก่อนนะคะในเมืองทีฟเนี่ยเขาจะมีวิหารใหญ่คือวิหารครานักใช่ไหมเป็นที่อยู่ของเทพอามุนรานะคะแล้วก็จะมีเมียกับลูกอยู่ด้วยก็คือเทพมุดแล้วก็เทพคอนซูทีนี้มันจะมี1วันในปีที่คอนซูกับมุดเนี่ยนะคะจะออกไปข้ามไปที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์เพื่อไปเยี่ยมวิหารของเหล่าฟาโรห์ทั้งหลายที่ตายไปแล้วนะคือคอนเซปต์สมัยก่อนของอียิปต์เนี่ยถ้าใครเคยดูบล็อกอียิปต์วิวจะรู้ว่ามันแบ่งด้วยแม่น้ำไนล์อยู่ตรงกลางทางตะวันออกจะเป็นดินแดนของคนเป็นส่วนทางตะวันตกจะเป็นดินแดนของคนตายแปลว่าปกติเนี่ยคนเขาจะไม่ไปอยู่ทางตะวันตกกันตะวันตกจะเป็น
พวกสุสานกษัตริย์เป็นที่อยู่ของพีระมิดของอะไรนะคะทีเนี้ยเฉพาะในวันเนี้ยซึ่งเป็นวันเทศกาลพิเศษเนี่ยเทพีกับเทพเนี่ยเขาข้ามไปเยี่ยมคนตายที่ฝั่งตะวันตกดังนั้นแปลว่ามันก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นทางฝั่งตะวันตกคนเป็นก็จะไปทางนั้นเช่นเดียวกับฟาโรห์รามเสสที่3ค่ะที่ปกติก็น่าจะอยู่ทางฝั่งตะวันออกแหละวันนี้ก็ไปอยู่ทางฝั่งตะวันตกซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นช่วงเทศกาลดังนั้นมันจะมีความวุ่นวายมากกว่าปกติและการรักษาความปลอดภัยใดๆเนี่ยมันก็ไม่เป๊ะเหมือนปกติไงดังนั้นมันก็เปิดโอกาสให้ตีนะคะที่เล็งไว้อยู่แล้วเนี่ยได้โอกาสค่ะว่านี่แหละคือจังหวะที่ดีที่สุดที่ฉันจะก่อการที่ฉันเล็งเอาไว้นะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าวันที่วุ่นวายแบบเนี้ยมันก็เข้ากับแผนของตีที่สุดเลยที่จะลงมือจัดการกับฟาโรห์รามเสสที่3นะคะตีก็เริ่มวางแผนล่วงหน้าค่ะด้วยการไปเริ่มกระซิบให้คนต่างๆเนี่ยที่น่าจะเอาใจออกห่างจากรามเสสที่3เนี่ยมาเป็นพวกของตัวเองก่อนเริ่มจากชักชวนขุนนางต่างๆให้มาเป็นพวกตัวเองก่อนแล้วก็เริ่มให้ขุนนางเนี่ยเหมือนกระจายข่าวต่อๆกันว่าเฮ้ยเราจะลงมือกันวันนี้นะซึ่งคนกระจายข่าวเนี่ยนะถ้าเอาตามคำให้การเนี่ยนะคะก็คือคนที่คุมห้องเก็บอาหารเขาก็เป็นคนไปกระจายข่าวต่อก็ไปส่งข่าวให้พ่อบ้านไปส่งข่าวให้คนดูแลสัตว์ไปส่งข่าวให้เสมียนทีนี้ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่วิหารปานิเดตฮาบูที่วิวบอกไปนั่นแหละที่เป็นวิหารสวยๆนั่นแหละคือวันนั้นเนี่ยฟาโรห์รามเสสที่3ไปอยู่ที่ทาวเวอร์ทางตะวันตกของวิหารปานิเดตฮาบูค่ะตีก็จัดการเรียกคนเลยบอกว่าต้องเข้าไปจัดการตอนนี้แหละทั้งเมียทั้งหลายที่บางคนก็ไม่โอเคกับฟาโรห์รามเสสที่3แล้วก็พวกขุนนางทั้งหลายด้วยแต่พวกขุนนางทั้งหลายเนี่ยจะเข้าไปในฮาเร็มก็เข้ายากเพราะว่าสมัยก่อนต้องมีบัตรผ่านเข้าไปอะไรเข้าไปปรากฏว่าพวกขุนนางก็ไปเอาคนคุมห้องคลังสมบัติของรามเสสที่3เนี่ยมาเป็นพวกด้วยก็เลยได้บัตรผ่านมานะคะสุดท้ายค่ะทุกคนก็สามารถเข้าไปตรงนั้นได้สำเร็จแล้วก็ไปรุมกระซวกฟาโรห์รามเสสที่3นะแต่ปรากฏว่าหลังจากกระซวกเสร็จเนี่ยการก่อกบฏครั้งนี้ไม่สำเร็จค่ะเพราะว่าทุกคนถูกจับได้อย่างรวดเร็วถึงโดนมาสอบปากคำถึงอะไรอย่างนี้นะเขาก็เลยว่ากันว่าเพนทวอร์เนี่ยน่าจะจัดการตัวเองชึบตัวเองไปเพื่อหนีความผิดนะคะส่วนตีเนี่ยก็หายไปอย่างลึกลับค่ะเดาว่าตีเนี่ยน่าจะถูกลงโทษด้วยวิธีการที่รุนแรงที่สุดที่อียิปต์จะจัดการได้คือทำให้ตีเนี่ยไม่มีชีวิตเป็นนิรันดร์นะคะก็คือ1ลบชื่อตีออกไปกับ2ก็คือทำให้ศพของตีเนี่ยไม่มีอยู่ไม่มีเป็นมัมมี่ไม่มีอะไรเลยคือเอาไฟเผาบึ้มไปเลยนะคะอันนี้คือสิ่งที่นักโบราณคดีรู้ตอนที่เจอม้วนกระดาษปาปิรุสนั้นที่เป็นบันทึกคำให้การประเด็นคือเขาก็ยังอยู่ว่าไอการลอบสังหารฟาโรห์รามเสสที่3ครั้งนี้มันสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าก็อย่างที่วิวบอกคือเขางงไงว่าจะบอกว่าไม่สำเร็จแล้วทำไมเพนทาวอร์ถึงถูกประหารเขาก็งงแบบนี้กันมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงวันที่ไปเจอกับมัมมี่ของรามเสสที่3นี่แหละเขาถึงบอกว่าร่างกายของรามเสสที่3เนี่ยดูสมบูรณ์มากเลยก็ดูพันผ้าปกติดังนั้นการลอบสังหารครั้งนี้น่าจะไม่สำเร็จรามเสสที่3น่าจะตายด้วยสาเหตุธรรมชาติส่วนคนที่ก่อการนี่ก็น่าจะถูกลงโทษไปไม่มีอะไรนะคะประเด็นคือคดีฆาตกรรมเนี้ยที่มันเหมือนจะจบแล้วมันไม่จบค่ะทุกคนเพราะว่าวาร์ปมาอย่างยาวนานจากช่วงปี18กว่าวาร์ปมาช่วงปีแบบ2009 2012อะไรช่วงเนี้ยปรากฏว่าเทคโนโลยีเราไปไกลมากกว่าช่วงปี18กว่าแล้วใช่ไหมเขาก็เลยมีการเอาฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งด้วยการเอาเข้าเครื่องสแกนค่ะประเด็นคือพอเขาสแกนลงไปเนี่ยเขาดันเจอค่ะบอกว่าเฮ้ยมัมมี่ของฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยมันดูไม่ปกตินี่นามันไม่ได้สมบูรณ์แบบที่เราคิดภายใต้ผ้าที่พันอยู่เนี่ยมันมีรอยถูกมีดเนี่ยชุบเข้าไปถึงขนาดที่ว่าน่าจะหั่นหลอดลมเนี่ยขาดได้เลยนะคะคือทำให้ถึงชีวิตแน่ๆและด้วยวิทยาการสมัยนั้นไม่น่าจะมีทางแบบช่วยได้อะไรได้แล้วนิ้วเท้าก็หายไปข้างนึงอีกยังไม่พอนะบริเวณรอยต่างๆที่เจอเนี่ยนะก็มีร่องรอยของการเอาพวกเครื่องรางของเทพเจ้าสมัยนั้นนะยัดเข้าไปในรอยแผลนะคะเหมือนกับต้องการจะให้เทพเจ้าเนี่ยคอยปกป้องหรือบางคนก็บอกว่าอาจจะพยายามให้เทพเจ้าเนี่ยช่วยห้ามเลือดเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะดังนั้นเรื่องมันก็เลยเปลี่ยนค่ะนักโบราณคดีก็เลยบอกว่าการก่อกบฏครั้งนั้นเนี่ยฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยน่าจะไม่รอดแน่ๆแต่บังเอิญฝั่งกบฏเนี่ยจัดการไม่สำเร็จฝั่งฟาโรห์รามเสสที่4เนี่ยดันเข้ามาแล้วก็มาจับกุมคนผิดอะไรก่อนแล้วก็เลยสามารถได้ขึ้นครองราชย์เป็นฟาโรห์ต่อไปนะคะแต่ถึงจะได้ขึ้นมาปกครองเนี่ยก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าพ่อและหลังจากนั้นก็ไม่มีฟาโรห์ที่ไหนที่ยิ่งใหญ่เท่าฟาโรห์รามเสสที่3อีกเลยค่ะก็เลยเป็นอันปิดคดีฆาตกรรมฮาเร็มหรือว่าฆาตกรรมฟาโรห์ในครั้งนั้นไปนะคะที่ก็ได้รู้ในที่สุดว่าฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยถูกฆาตกรรมและใครเป็นคนฆ่าไปนั่นเองค่ะซึ่งหลายๆคนฟังเรื่องราวเหล่านี้ก็จะยังรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องไกลเนอะพันปีที่แล้วไปรู้อะไรขนาดนั้นแค่เห็นมัมมี่ของฟาโรห์รามเสสที่3แล้วก็จินตนาการอะไรได้ขนาดนี้หรอต้องบอกว่าในยุคสมัยของฟาโรห์รามเสสที่3เนื่องจากแบบ 4,000-5,000 ปีเหมือนกับพีระมิดแห่งกีซ่านะคะดังนั้นหลักฐานหลายๆอย่างมันอยู่ค่อนข้างครบตัวร่างของฟาโรห์รามเสสที่3เองก็ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆถึงขนาดที่สามารถสแกนเห็นเนื้อเยื่ออะไรได้และตัวติตี้ที่เป็นมเหสีหลักเนี่ยตัวมัมมี่ก็ยังอยู่เหมือนกันนะคะแล้วบอกเลยว่าติตี้นะใครเห็นตัวจริงนี่ผมสวยมากนะผมคือกิกแบบยังเป็นลอนผมอยู่เลยอะสวยมากจริงนะคะและยังไม่พอ
อค่ะในหลุมศพของฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยนักโบราณคดีเขายังเจออีกหลักฐานหนึ่งก็คือเจอมัมมี่ลึกลับตัวหนึ่งที่ไม่ได้ทำเป็นมัมมี่แบบดีๆอ่ะคือเหมือนแบบถ้าเป็นคนอื่นเขาจะห่อดีๆอะไรดีๆอันนี้เหมือนห่อแบบลวกๆแล้วก็ยัดไว้ตรงนั้นนะคะแล้วเป็นมัมมี่ที่ทำสีหน้าแบบกรีดร้องอ่ะซึ่งตอนแรกเขาก็งงๆกันว่าอ่ะคนนี้คือใครอะไรยังไงแต่ว่าสุดท้ายด้วยการตรวจ DNA การอะไรในช่วงปี 2012เขาก็ยืนยันค่ะว่าอ๋อนี่แหละน่าจะเป็นเพนทาวอร์ที่เป็นลูกชายคนนั้นที่แม่ช่วยพยายามก่อกบฏให้นะคะที่น่าจะชึบตัวเองหนีความผิดไปค่ะก็ยังอยู่ยังสามารถไปดูได้นะคะทั้งหมดนี้ไปดูได้ที่อียิปต์และดูได้ง่ายๆดูได้ใกล้ๆด้วยนะคะส่วนถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปดูยังไงนะคะบอกเลยว่าเรื่องนี้ต้องไปดูด้วยตาตัวเองค่ะเพราะบริเวณที่เก็บ Royal Mummy ห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอทุกอย่างนะคะถ้าอยากไปดูตามวิวไปดูได้ใน Travel on Tour ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆต้องบอกว่าตอนที่ตีพยายามจะฆาตกรรมฟาโรห์รามเสสที่3เนี่ยนั่นไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะจริงๆแล้วตีเคยพยายามทำร้ายฟาโรห์รามเสสที่3มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะคือมันมีอยู่ในคำสารภาพคำอะไรที่บอกว่าตีเคยพยายามทำมนต์ดำใส่ฟาโรห์รามเสสที่3มาก่อนซึ่งวิธีก็คือใช้แบบไสยศาสตร์มนต์ดำเลยนะทำรูปรอยของแบบฟาโรห์รามเสสที่3ขึ้นมาแล้วก็สาบแช่งพยายามทำลายหุ่นเพื่อแบบทำร้ายฟาโรห์รามเสสที่3แต่ว่าแผนนั้นไม่สำเร็จฟาโรห์รามเสสที่3จับได้ประเด็นคือจับได้แค่ว่ามีใครสักคนทำหุ่นแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำตีก็เลยรอดไปรอบนั้นแล้วก็สามารถประกอบกบฏในฮาเร็มได้อีกรอบนึงแบบที่เราได้เล่ากันไปนะคะนี่แหละบอกเลยว่าเรื่องราวอียิปต์โบราณแซ่บทุกคนแซ่บมากและของมันอยู่ครบมากเราเห็นร่องรอยเห็นนู่นเห็นนี่ครบสุดๆนะคะถ้ามีโอกาสอยากชวนทุกคนไปดูกับวิวจริงๆค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ